สวัสดีค่ะวันนี้มาชวนทำเค้กโอวัลตินสูตรเนื้อเค้กสปันสูตรเค้กนุ่มๆง่ายๆวิธีการทำไม่ยุ่งยากมือใหม่ก็สามารถทำได้ใครทานโอวัลตินบ่อยๆต้องลองทำสูตรนี้ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มจากการผสมผงโอวัลตินกับน้ำร้อนจากใช้ผงโอวัลตินหม้อ1 ซองผสมกับน้ำร้อนคนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้จนเย็นจากนั้นมาเปิดเตาวอร์มไฟจะอบที่อุณหภูมิ170องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่180องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาและจะนำเนยเข้าไปละลายพร้อมกับการวอร์มเตาเลยค่ะถัดไปเราก็มาเริ่มทำส่วนผสมกันเลยใส่ไข่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองตามด้วยน้ำตาลทรายนมสดน้ำโอวัลตินตามด้วยแป้งเค้กและผงฟูร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในส่วนผสมสุดท้ายใช้เอสพีป้ายเอสพีไปที่หัวตะกร้อแล้วก็ใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันคนจนเข้ากันดีหมดผงแป้งจากนั้นเราก็จะเริ่มตีส่วนผสมกันเลยค่ะขั้นตอนแรกจะเปิดสปีดความเร็วสูงตีประมาณ1 นาทีจากนั้นหยุดเครื่องแล้วปาดโถเนื่องจากอาจจะยังมีส่วนผสมที่ไม่เข้ากันดีต่อไปเราก็จะตีส่วนผสมต่อโดยใช้สปีดความเร็วสูงจากตีต่ออีก5 นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมข้นเมื่อครบเวลาหรือส่วนผสมข้นดีแล้วเราก็หยุดเครื่องต่อไปเราจะใส่เนยละลายเปิดสปีดความเร็วต่ำทยอยใส่เนยละลายลงไปโดยเทใส่ลงไปเป็นสายจนกระทั่งเนยละลายหมดเนยละลายที่ใช้จะต้องมีอุณหภูมิอุ่นค่อนไปทางร้อนเสร็จแล้วเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมต่ออีก2 นาทีจากนั้นจะปรับเป็นความเร็วต่ำตีต่ออีก1 นาทีหรือจนกระทั่งส่วนผสมเนียนเมื่อครบเวลาหรือส่วนผสมเนียนดีแล้วจะหยุดเครื่องเสร็จแล้วเราก็นำส่วนผสมไปเทใส่ถาดกันเลยค่ะแต่ก่อนอื่นเราก็จะตักส่วนผสมส่วนหนึ่งเพียงเล็กน้อยมาผสมกับผงโกโก้เนื่องจากเราจะนำส่วนผสมนี้ไปทำลวดลายบนหน้าเค้กเทส่วนผสมที่เหลือใส่ถาดขนาด7x7 x 1.5 นิ้วใช้ไม้สะอาดคนและเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศส่วนผสมที่ผสมกับผงโกโก้ไว้จะนำไปใส่ถุงบีบจากนั้นตัดปลายถุงแล้วเราก็จะนำไปบีบให้เกิดลวดลายที่สวยงามบนหน้าเค้กวิธีการทำดูตามคลิปเลยค่ะบีบเป็นเส้นตรงแนวนอนให้เต็มถาดจากนั้นใช้ไม้ลากขึ้นลงแบบนี้ให้เกิดลายสวยงามหรือเพื่อนๆจะทำลายอื่นก็ตามชอบเลยค่ะเสร็จแล้วนำเข้าอบกันเลยจากอบที่อุณหภูมิ170องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ20 นาทีครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เค้กเซ็ตตัวแล้วก็พักเข้าไว้ให้เย็นจากนั้นก็นำไปตัดแบ่งตามต้องการได้เลยค่ะจะแบ่งออกเป็น16 ชิ้นได้ชิ้นละประมาณ2x2 นิ้วเนื้อเค้กที่ได้ก็มีความนุ่มแล้วก็มีความหอมของโอวัลตินสูตรนี้รสชาติหวานน้อยหากเพื่อนๆชอบหวานสามารถเพิ่มน้ำตาลได้จากใช้ผงโอวัลตินมอแบบ3 in 1เขาจะมีความหวานอยู่เล็กน้อยแล้วหากเพื่อนๆใช้ผงโอวัลตินที่ไม่ใช่แบบ3 in 1ก็สามารถเพิ่มน้ำตาลได้เค้กโอวัลตินสูตรนี้เป็นสูตรเค้กง่ายๆเพื่อนๆคนไหนที่ทำมาหลายสูตรแล้วอยากจะลองเปลี่ยนบ้างก็ลองทำสูตรเค้กโอวัลตินสูตรนี้ดูค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบก็ลองทำดูนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ